ยิงมาสิวะแล้วก็เหนี่ยวไกยิงในระยะเผาขนแต่ทว่ากระสุนกลับไม่ระคายเคืองเนื้อหนังของมหาโจรเลยแม้แต่น้อยแสงทองแรกของวันยังไม่ทันพ้นขอบฟ้าเสียงระฆังบอกเวลาบิณฑบาตก็ดังกังวานไปทั่ววัดอันเงียบสงบหลวงพ่อบุญเจ้าอาวาสชราผู้มีในตาเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเดินอุ้มบาทเหล็กเนื้อลมดำนำหน้าส่วนด้านหลังของท่านก็มีศิษย์2 คนเดินตามทั้งคู่สะพายย่ามคนละใบแต่อากับกิริยานั้นต่างกันราวฟ้ากับดินคนแรกคือวิชัยลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของกำนันโต้งเขาถูกส่งมอบมาวัดเพื่อเรียนหนังสือตามแบบฉบับคนสมัยก่อนที่มักจะส่งลูกไปเรียนกับพระวิชัยเป็นคนหน่วยก้านดีหัวไวท่องคาถาบทไหนก็จำได้ในหนเดียวส่วนคนหลังคือมานิดเด็กกำพร้าที่หลวงพ่อเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ยังแบ๊เบาะมานิดเป็นคนไร้พรสวรรค์ไม่ว่าจะเพียรพยายามเท่าไรเขาก็ไม่เคยปลุกเสกอะไรขึ้นหรือแม้แต่จะสวดมนต์ให้จบประโยคก็ยังทำไม่ได้เมื่อกลับมาถึงวัดหลวงพ่อบุญท่านก็แยกตัวไปเจริญภาวนาพอรับหลังเจ้าอาวาสสันดานดิบของลูกกำนันก็เผยออกเฮ้ยมานิดวันนี้มึงเดินช้าอึดอัดทำกูก้าวขาไม่ออกเสียจังหวะหมดข้าวก้นบาทวันนี้มึงก็กินแค่เดนกูก็พอคนหัวขี้เลื่อยอย่างมึงน่ะไม่ต้องการสารอาหารอะไรมากหรอกจริงไหมวะ วิชัยหัวเราะเยาะแล้วก็เดินไปเลือกหยิบกับข้าวดีๆจากย่ามไปกินทิ้งไว้แค่ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งที่เย็นชืดแล้วให้กับมานิดแต่มานิดก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเขาได้แต่ขยำข้าวนั้นกลืนลงคอพร้อมกับน้ำตาที่ไหลซึมลึกๆแล้วเขาก็แอบน้อยใจในโชคชะตาอยู่เหมือนกันว่าทำไมตนถึงได้เกิดมาโง่เขลาถึงเพียงนี้บ่ายวันนั้นหลวงพ่อบุญเรียกศิษย์ทั้ง2เข้าไปพบที่แคร่ไม้ไผ่ข้างกุฏิบนแคร่มีแม่กุญแจเหล็กโบราณตัวเคืองวางอยู่2 ตัววันนี้หลวงพ่อจะสอนวิชาสำคัญคือหัวใจพระแม่ธรณีสามารถใช้คาถาบทนี้ได้สารพัดคุณวิเศษของคาถาเปรียบเหมือนดังฝอยท่วมหลังช้างตั้งใจฟังให้ดีหลวงพ่อบุญหลับตาลงท่องพระคาถาเสียงต่ำกังวานเพียงหนเดียวตัวอักขระของโบราณคล้ายจะลอยเด่นอยู่ในอากาศวิชัยเห็นดังนั้นจึงรีบเพ่งสมาธิจดจ่อเพื่อจดจำจากนั้นก็เพ่งมองฝ่ามือของหลวงพ่อที่ทาบลงบนแม่กุญแจเมกุมุอุหลวงพ่อบุญลืมตาขึ้นสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วก็เป่าลงไปที่แม่กุญแจเบาๆเสียงกลไกข้างในดังเปาะตัวคล้องกุญแจก็ดีดออกทันทีอย่างน่าอัศจรรย์อ้าวไหนพวกเจ้าลองทำให้ดูสิเมื่อสิ้นคำสั่งของหลวงพ่อวิชัยก็ขยับตัวนั่งคุกเข่าอย่างสำรวมเขาหลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อรวบรวมจิตให้เป็นหนึ่งแล้วริมฝีปากของวิชัยก็ขยับขมุบขมิบท่องบทคาถาเพียงอึดใจเดียวเท่านั้นวิชัยก็ลืมตาขึ้นแล้วก็เป่าพรวดไปที่แม่กุญแจเสียงกลไกภายในดีตัวออกมาอย่างแม่นยำหลวงพ่อบุญเห็นดังนั้นก็ตาโตยิ้มออกมาด้วยความพอใจและชมวิชัยไม่ขาดปากไอเด็กคนนี้มันใช้ได้จริงๆเว้ยจิตมันนิ่งนักเรียนรู้อะไรก็ไวหลวงพ่อบุญพยักหน้าก่อนจะหันสายตามาทางศิษย์อีกคนอ้าวมานิดไหนเองลองทำดูบ้างสิมานิดสะดุ้งสุดตัวหน้าถอดสี
เขาก้าวขาที่สันเทาเข้ามานั่งคุกเข่าแทนที่วิชัยมือหนาที่กล้านจากการทำงานหนักหยิบแม่กุญแจขึ้นมาถือเอาไว้หัวสมองที่เคยตื้ออยู่แล้วกลับยิ่งว่างเปล่าขาวโพลนไปหมดเพราะความตื่นเต้นหลวงพ่อครับคำแรกขึ้นต้นว่าเมแล้วคำต่อไปว่ายังไงต่อนะครับหลวงพ่อบุญได้ยินดังนั้นก็ได้แต่ถอนหายใจยาวท่านสายหน้าด้วยความละอาในความหัวขี้เลื่อยของศิษย์คนนี้ส่วนวิชัยที่นั่งอยู่ข้างๆก็ถึงกับกลั้นขำเอาไว้ไม่ไหวเขาปล่อยก๊าซออกมาลั่นศาลาวัดหัวเราะเยาะเย้ยหยันสะใจทิ้งให้มานิดก้มหน้ามองแม่กุญแจในมือด้วยความอับอายและน้อยเนื้อต่ำใจในเช้าวันต่อมาจู่ๆไอ้จืดก็วิ่งหน้าตื่นมายังบ้านกำนันพร้อมกับร้องตะโกนเอะอะโวยวายแย่แล้วกำนันหมู่บ้านข้างๆโดนไอ้ขุนโจรหารมันบุกมันโหดเหี้ยมมากฆ่าได้ไม่กระทั่งพระเนนพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะกำนันเมื่อกำนันโต้งได้ยินชื่อขุนโจรหารก็ถึงกับหน้าถอดสีเพราะแม้แต่ทางการก็ยังปราบไม่ได้เนื่องจากมันมีวิชาอาคมคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้าเลยทำให้มันยิ่งย่ามใจออกปล้นฆ่าชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวันไอ้จืดเอ็งรีบไปวัดไปบอกหลวงพ่อแล้วรีบพาวิชัยลูกข้ากลับมาพวกเราจะหนีกันแต่ทันใดนั้นเสียงร้องของจืดก็ดังสนั่นก่อนที่ร่างจะล่วงลงไปจมกองเลือดต่อหน้าต่อตากำนันโต้งไอ้จืดเป็นอะไรไปวะเบื้องหลังร่างที่ล่วงลงไปกองของจืดนั้นคือร่างกำยำของขุนโจรหารที่สะกดรอยตามไอ้จืดมาติดแต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นจู่ๆขุนโจรหารก็ย่อตัวลงไปคว้าเอาหัวใจสดๆของชาวบ้านผู้เคราะห์ร้ายขึ้นมาเคี้ยวกินดิบๆก่อนที่จะหัวเราะออกมาสุดเสียง หัวใจคนหมู่บ้านนี้มันหวานใจเล่นเลยนี่หว่ามึงไอ้ผีกำนันโต้งตกใจจนด่าออกไปแบบตะกุกตะกักแต่ก็รีบไปหยิบปืนที่แขวนเอาไว้บนผนังใกล้ตัวออกมาแล้วก็เหนี่ยวไกยิงในระยะเผาขนแต่ทว่ากระสุนกลับไม่ระคายเคืองเนื้อหนังของมหาโจรเลยแม้แต่น้อย ถ้าปืนแค่นี้ทำอะไรกูได้กูก็คงไม่กลายเป็นมหาโจรหรอกจากนั้นขุนโจรหารก็เสกคาถาทำปากขมุบขมิบแล้วก็ยกมือขึ้นไปบีบในอากาศทว่ากลับทำให้กำนันโต้งรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบคออย่างแรงคอข้าหายใจไม่ออกปล่อยกูร่างของกำนันโต้งค่อยๆถูกยกลอยขึ้นไปในอากาศราวกับลูกโป่งสวรรค์แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะขาดอากาศหายใจจู่ๆก็มีกระแสลมวูบหนึ่งพัดมาทำให้ร่างของกำนันล่วงลงสู่พื้นตามมาด้วยเสียงของหลวงพ่อบุญที่บังเอิญผ่านมาเพราะกิจนิมนต์งานขึ้นบ้านใหม่พอดีหยุดแค่นั้นเถอะโยมอย่าก่อเวรก่อกรรมอีกเลยมหาโจรขุนหารหันหน้าไปมองตามน้ำเสียงนั้นด้วยดวงตาเย้ยหยัน พระที่นี่ก็มีดีอยู่นี่ไหนมาดูกันว่าจะเก่งแต่สวดมนต์ทำวัดหรือเปล่าสิ้นคำโจรขุนหารก็ไล่เวทมนต์ดำเข้าใส่ทันทีทว่าหลวงพ่อบุญกลับนิ่งสงบท่านพนมมือขึ้นบริกรรมคาถาแผ่เมตตาสวนกลับไปในวินาทีนั้นพลันบังเกิดแสงทองสว่างวาบสลายพลังมืดของขุนหารไปจนหมดแล้วพลังนั้นก็ยังทำให้ขุนหารถึงกับสุดทวบอาวุธหลุดมือกลากเลือดออกมาคำโตฉัน
ฉันยอมแล้วหลวงพ่อโปรดอโหสิกรรมให้ฉันด้วยเถิดขุนโจรแซงคุกเข่าพนมมือละล่ำละลักแต่ด้วยจิตเมตตาของหลวงพ่อบุญท่านจึงก้าวเข้าไปก้มลงยื่นมือหมายจะประคองให้ลุกขึ้นแต่ในวินาทีนั้นขุนหารกลับตวัดมีดหมอเล่มสั้นที่ซ่อนเอาไว้แทงสวนเข้าที่ท้องของท่านจนมิดด้ามหลวงพ่อ ไม่ต้องห่วงหรอกหลวงพ่อข้าไม่กินหัวใจของคนแก่หรอก หลวงพ่อบุญล้มลงมรณภาพณตรงนั้นท่ามกลางเสียงหัวเราะสะใจของมหาโจรขุนหารไอ้อสูรกายแผ่ซ่านจนดวงตาของมันกลายเป็นสีแดงฉานดังผีเปรตมันหันหน้ามุ่งตรงไปยังทิศทางของวัดป่าอันเงียบสงบจิตชั่วหยาบเดือดพล่านไปด้วยความกระหายอยากฆ่าละทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลังแล้วสาวเท้าตรงดิ่งเข้าสู่ประตูวัดดุจดังมัจจุราชกำลังล่าเหยื่อมหาโจรขุนหารย่างสามขุมเข้ามาในเขตวัดด่านแรกมันเจอกับมานิดที่วิ่งเข้ามาขวางเอาไว้แต่ยังไม่ทันที่จะไล่มนต์ใดๆขุนหารก็เบี่ยงหลบพร้อมกับตวัดมือซัดเข้าแสกหน้ามานิดลอยล่วงลงไปนอนกองกับพื้นดินทันทีตามมาด้วยวิชัยที่วิ่งปรีตามหลังมานิดมาติดๆหลีกไปไอ้หนูขนาดหลวงพ่อพวกมึงยังเสร็จกูเลยมึงฆ่าหลวงพ่อเลยไอ้โจรชั่ววิชัยตะโกนลั่นพลางท่องคาถาสาดพลังอาคมเข้าใส่แต่ขุนหารก็สะบัดมือปัดป้องออกไปอย่างง่ายดายสุดท้ายวิชัยก็กลับถูกต้อนจนมุมขุนหารก้าวประชิดก่อนจะถีบเข้าที่ยอดอกของวิชัยจนกระเด็นล้มลงไปกระแทกพื้นเลือดกบปากแล้วขุนหารก็ชักมีดหมอเล่มสั้นที่เปื้อนเลือดของหลวงพ่อออกมาย่างสามขุมเข้าไปหาดุจมัจจุราชในวินาทีเป็นตายนั้นวิชัยที่ตาเหลือกด้วยความกลัวล้นล้านก็ร้องลั่นละล่ำละลักแล้วยกมือไหว้ยอมแล้วข้ายอมแล้วอย่าฆ่าข้าเลยข้าขออยู่รับใช้ท่านข้าทำได้ทุกอย่างขุนหารสยะยิ้มเหี้ยมแล้วก็โยนมีดหมอลงตรงหน้าวิชัยอยากเป็นพวกกูงั้นเหรอถ้ามึงอยากรอดมึงเดินไปกรีดเอาหัวใจของไอ้หมอนั่นมาให้กูกินซะถ้ามึงทำได้กูจะรับมึงเป็นศิษย์วิชัยหันกลับไปมองร่างของมานิดที่นอนเจ็บอยู่แววตาไม่มีความลังเลเหลืออยู่เลยนอกจากความอยากเอาตัวรอดเขาหยิบมีดขึ้นมากำแน่นแล้วก็เดินตรงดิ่งเข้าไปหามานิดวิชัยมึงจะทำอะไรมานิดเอ่ยเสียงเครือมองเพื่อนด้วยดวงตาตัดพ้อขอโทษนะไอ้มานิดกูจำเป็นต้องเอาตัวรอดมึงก็ตายเพื่อช่วยกูเถอะวะวิชัยกัดฟันพูดเงื้อมือขึ้นสุดแขนปลายมีดเล็งตรงไปยังอกของเพื่อนแต่ในห้วงความเป็นความตายที่หันไปทางไหนก็มีแต่ความตายอยู่เบื้องหน้าจิตของมานิดก็ดิ่งวูบลงสู่วาระสุดท้ายแต่ทันใดนั้นคำสอนของหลวงพ่อบุญก็ผุดขึ้นมาในหัวอัตโนมัติถ้าเองจวนตัวจริงๆนึกคาถาอะไรไม่ออกให้นึกถึงพระแม่ธรณีขอบารมีของท่านให้มาช่วยมานิดหลับตาลงรวบรวมจิตอันบริสุทธิ์นึกถึงคุณพระแม่ธรณีผู้ค้ำจุนโลกแม่ธรณีเอ๋ยอยู่หรือไม่อยู่ทันใดนั้นพลันเกิดเสียงดังคลืดคลาดสนั่นหวั่นไหวแผ่นดินรอบอุโบสถสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นราวกับจะแยกออกทำให้วิชัยเสียหลักล้มขมำจนมีดหลุดมือขุนหารเองก็ถึงกับตาเบิกกว้างเมื่อสัมผัสได้ถึงแรงพิโรธของพระแม่ธรณีแรงสั่นสะเทือนนั้นส่งผลให้ยอดเจดีย์เก่าแก่ที่ชำรุดทรุดโทรมของวัดหักโค่นลงทันทีซากอิฐหินศิลาแรงก้อนมหึมาจากยอดเจดีย์ล่วงหล่นลงมาทับร่างของวิชัยคนทรยศ
และมหาโจรขุนหารอย่างแม่นยำเสียงกระดูกหักดังลั่นพร้อมกับเสียงร้องโหยหวนขุนหารอาจจะหนังเหนียวคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้าแต่ภายใต้ซากอิฐหนาทับถมจนขาดอากาศหายใจและกระดูกแหลกสลายร่างกายของมันก็แหลกเหลวเกินกว่าที่วิชาอาคมใดๆจะยื้อไว้ได้และทั้งสองก็สิ้นใจตายภายใต้กองอิฐเก่าๆนั่นเองหลายเดือนผ่านไปหลังผ่านพ้นฝันร้ายชาวบ้านในชุมชนต่างร่วมแรงร่วมใจกันบูรณะเจดีย์เก่าองค์นั้นขึ้นมาใหม่จนสง่างามและหลังจากการเผาสรีระของหลวงพ่อบุญทุกคนต่างอัศจรรย์ใจเมื่อพบว่าอัฐิธาตุของหลวงพ่อบุญที่หลงเหลืออยู่นั้นได้แปลสภาพกลายเป็นแก้วใสเป็นพระธาตุอย่างน่าอัศจรรย์ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันอัญเชิญพระธาตุของหลวงพ่อบุญไปบรรจุไว้บนยอดสูงสุดของเจดีย์องค์ใหม่เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจและปกปักรักษาผืนแผ่นดินวัดแห่งนี้ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสืบไป